ในขณะที่ทางด้านมีความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีอันเชดูดาผู้นำของโปแลนด์นะครับได้ออกมาบอกนะว่าหากพันธมิตรของโปแลนด์ไม่ว่าประเทศใดก็ตามแสดงความประสงค์จะนำเอาอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาประจำการในประเทศนะครับตามกรอบข้อตกลงแบ่งปันการสนับสนุนความแข็งแกร่งกับแนวรบตะวันออกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นั้นโปแลนด์ก็พร้อมนะครับที่จะให้ชาติสมาชิกนาโต้นั้นนำเอานิวเคลียร์มาติดตั้งในประเทศนะครับอันเชดูดานั้นไม่ได้เอ่ยถึงประเทศใดอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือก่อนหน้านี้อันเชดูดานั้นเคยเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนมีนาคมแล้วก็มีวาระหารือกับทางด้านรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งนิวเคลียร์ซึ่งเรื่องนี้เองครับทางด้านดมิตรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียก็บอกว่าหากโปแลนด์อนุญาตให้มีการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในประเทศจริงนั้นครับรัสเซียก็คงจะต้องตอบสนองตามความจำเป็นเพื่อความมั่นคงของประเทศเช่นเดียวกันแต่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2566 ครับหลังเกิดสงครามในยูเครนนั้นทางด้านรัสเซียเองก็มีการเคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ครับไปติดตั้งเอาไว้ในเบลารุสเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้าความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับสหรัฐอเมริกานะคะนับตั้งแต่สสของสหรัฐอเมริกาหรือว่าสภาคองเกรสผ่านเรื่องของร่างงบประมาณในการช่วยเหลือยูเครนแม้ว่าก่อนหน้านี้ผู้นำยูเครนกับผู้นำของสหรัฐอเมริกาอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้หลายคนดูเหมือนว่าจะมีความตึงเครียดระหว่างความสัมพันธ์ของยูเครนแล้วก็สหรัฐอเมริกาแต่ว่าล่าสุดนี้นะคะผู้นำของยูเครนอย่างวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ออกในพูดถึงเรื่องของประเด็นปัญหาการหารือกับรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงระดับทวิภาคีรวมไปถึงการหารือขั้นสุดท้ายเพื่อนำไปสู่การที่สหรัฐอเมริกานั้นต้องมีการมอบความสนับสนุนเรื่องของขีปนาวุธระยะไกลให้กับทางด้านของยูเครนคือก่อนหน้านี้ยูเครนมีการลงนามในข้อตกลงด้านความมั่นคงกับสมาชิกหลายประเทศของนาโต้ครอบคลุม10 ปีนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงนามกับสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสเยอรมนีแต่ว่าข้อตกลงเหล่านั้นยังไม่ใช่กรอบความร่วมมือระดับทวิภาคีซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับที่เดมิโตร คูเลบารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครนเคยออกมาพูดก่อนหน้านี้ว่ารู้สึกผิดหวังอย่างมากหลังจากที่มีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรปที่ยังไม่สามารถตกลงร่วมกันได้ในการมอบความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มเติมให้กับยูเครนรวมไปถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลให้กับทางยูเครนด้วยค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นคุณผู้ชมครับสมาชิกสภาคองเกรสนะครับโดยบรรดาสสของสหรัฐอเมริกานั้นได้มีมตินะครับในการอนุมัติเรื่องของการผ่านงบประมาณเพื่อช่วยเหลือไม่ว่าอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นไต้หวันรวมถึงทางด้านยูเครนนะครับสำหรับของยูเครนนั้นก็คือจำนวน 60,000 กับอีก800 ล้านดอลลาร์สหรัฐคุณผู้ชมทีนี้เมื่อผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วใช่ว่างบประมาณนั้นมันจะสามารถนำไปใช้จ่ายได้ทันทีมันจะมีกระบวนการขั้นตอนอีก2ขั้นตอนคุณผู้ชมขั้นตอนถัดไปนั้นก็คือว่าการไปผ่านสมาชิกวุฒิสภาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกานั้นเขาจะมีการประชุมกันวันนี้แหละ23 เมษายนนะฮะก็คือในช่วงกลางคืนบ้านเรานะครับเดี๋ยวเขาจะไปประชุมกันเพื่อพิจารณากฎหมายฉบับนี้ว่าอนุมัติไหมในงบประมาณที่จะไปช่วยเหลือประเทศต่างๆแบบนี้ถ้าผ่านการอนุมัติหลังจากนั้นก็จะถูกนำเสนอไปให้ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามแล้วก็ประกาศใช้แล้วก็สามารถเอางบประมาณครับไปใช้จ่ายตามที่พวกเขาวางแผนวางโครงการเอาไว้แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะครับทางด้านวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นรอไม่ได้นะคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นแถลงข่าวนะครับบอกว่าเรียกร้องให้วุฒิสภาสหรัฐนั้นเร่งพิจารณาแล้วเร่งลงคะแนนเสียงผ่านร่างกฎหมายงบประมาณช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนจำนวนครับ 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยระบุว่าบอกว่าช่วงเวลาระหว่างที่รอการตัดสินใจอนุมัติแพ็กเกจการช่วยเหลือกับอาวุธยุทโธปกรณ์จะถูกส่งไปถึงมือยูเครนในแนวรบควรลดลงให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือบอกเวลามันควรจะสั้นกว่านี้รีบส่งมาเร็วๆเถอะการเรียกร้องต่อวุฒิสภาสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้มีการลงมติผ่านร่างงบประมาณช่วยเหลือแล้วเนื่องจากว่าร่างนี้ติดอยู่ในสภาคองเกรสของสหรัฐนานกว่า6 เดือนด้วยกันอย่างไรก็ตามร่างกฎหมายงบประมาณช่วยเหลือทางทหารยูเครนนั้นยังไม่มีผลบังคับใช้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าวุฒิสภาสหรัฐนั้นจะเปิดสมัยประชุมหลังการหยุดพักในวันอังคารที่23 เมษายนก็คือวันนี้นะครับก่อนที่จะส่งร่างไปยังทำเนียบขาวเพื่อให้ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นอนุมัตินะครับแต่ว่ากระบวนการทางการเมืองนั้นยังไม่เสร็จสิ้นจึงทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นออกมาเรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภานั้นเร่งอนุมัติการช่วยเหลือเพื่อให้อาวุธต่างๆนั้นถูกส่งไปแนวรบอย่างรวดเร็วนะครับในส่วนของ
ความต้องการที่ยูเครนนั้นต้องการจากสหรัฐอเมริกานะครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากกระสุนปืนใหญ่แล้วโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็ให้สัมภาษณ์กับทางด้านผู้สื่อข่าวเนี่ยครับว่าเขาต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศศักยภาพสูงเช่นแพทริออตที่บริษัทสหรัฐนั้นเป็นผู้ผลิตและก็ขีปนาวุธพิสัยไกลเช่นขีปนาวุธทางยุทธวิธีของกองทัพบกหรือว่าแอคแท็กซิมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นขีปนาวุธที่มีพิสัยทำการได้ไกลสุดถึง300 กิโลเมตรเนื่องจากว่าต้องการใช้ปกป้องทหารในแนวรบซึ่งเสียเปรียบกองทัพรัสเซียที่สามารถครองความเหนือกว่าทางด้านน่านฟ้าและเพื่อป้องกันการโจมตีทางอากาศจากรัสเซียที่มุ่งโจมตีใส่เมืองต่างๆทั่วทั้งยูเครนส่วนแพ็กเกจการช่วยเหลือทางทหารระลอกแรกที่สหรัฐนั้นจะจัดให้กับยูเครนเนี่ยคุณผู้ชมครับถูกคาดกันว่าน่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่ขนาด155 มิลลิเมตรที่ยูเครนต้องการอย่างมากและอาวุธป้องกันภัยทางอากาศอย่างเช่นขีปนาวุธในการใช้ยิงสกัดการโจมตีทางอากาศนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นเนี่ยก็ออกมาส่งสัญญาณนะครับว่าทางเพนตากอนนั้นได้เตรียมจัดอาวุธที่จะส่งให้กับยูเครนในระลอกเอาไว้แล้วมีอาวุธบางส่วนที่จัดเก็บอยู่ในคลังอาวุธในภาคพื้นยุโรปที่สามารถจัดส่งถึงทหารยูเครนในแนวรบได้ภายในเวลาไม่กี่วันหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นลงนามในร่างงบประมาณดังกล่าวแล้วนะฮะแต่ว่าทางด้านของรัสเซียเนี่ยอย่างโฆษกทำเนียบของรัสเซียเนี่ยเดมิตรีเปสกอฟเขาก็มองว่าเงินแล้วก็อาวุธจากชาติตะวันตกนะไม่ทำให้เรื่องของการสู้รบนั้นเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าจะเป็นชาวยูเครนนี่แหละที่บาดเจ็บล้มตายมากขึ้นรวมไปถึงจะพ่ายแพ้หนักกว่าเดิมแต่ที่สุดแล้วผู้ที่ได้ประโยชน์ตัวจริงก็คืออุตสาหกรรมอาวุธของชาวอเมริกันสอดคล้องกันกับที่เซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนะคะก็มองว่าการสนับสนุนจากชาติตะวันตกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสทำให้ยูเครนเนี่ยมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์แล้วก็ตั้งเมื่อวานนี้เนี่ยที่มีการโจมตีจากทางกองกำลังของรัสเซียนะคะที่โจมตีไปที่เมืองคาคีฟที่ของยูเครนเนี่ยก็ทำให้หลายคนเนี่ยมีการคาดการณ์แบบนี้โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ยูเครนเนี่ยเขามองว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยรัสเซียจะมีการยึดพื้นที่มากที่สุดรวมไปถึงในเมืองคาคีฟนะคะแล้วก็มองว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเรื่องราวเหล่านี้มันกำลังจะเกิดขึ้นขณะที่คีโลบูนดอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของกองทัพยูเครนก่อนหน้านี้เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์แล้วก็มีการคาดการณ์ด้วยว่าแนวรบด้านตะวันออกของยูเครนจะกลายเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปหลังจากที่กองกำลังยูเครนเนี่ยพยายามต้านทานกองกำลังรัสเซียมาหลายเดือนและวันนี้สภาพที่เกิดขึ้นก็คือเสียเปรียบทั้งกำลังพลรวมไปถึงอาวุธและก็คาดการณ์ว่าฝ่ายรัสเซียนั้นจะเริ่มรุกแล้วก็เริ่มเข้ามาเนี่ยโจมตีหนักมากขึ้นด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับมาดูเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นใกล้กับบ้านเรานั่นก็คือการซ้อมรบนะครับที่มีชื่อว่ามาลิกาตันนะครับหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเคียงบ่าเคียงไหลนะฮะมีการรายงานข่าวนะครับว่าวันนี้เนี่ยทางด้านในส่วนของสหรัฐอเมริกากับฟิลิปปินส์นั้นเนี่ยได้มีการทำการเปิดฉากซ้อมรบร่วมประจำปีที่เรียกกันว่ามาลิกาตันหรือว่าเคียงบ่าเคียงไหลซึ่งอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือและทางตะวันตกของฟิลิปปินส์ใกล้กับจุดเสี่ยงเกิดความรุนแรงในพื้นที่ทะเลจีนใต้แล้วก็ไต้หวันนะครับซึ่งทางด้านในส่วนของพลเรือโทวิลเลียมเจอร์นี่ผู้บัญชาการกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิกก็กล่าวในพิธีเปิดนั้นบอกว่าเราจะแสดงให้ชาวฟิลิปปินส์และชาวโลกได้เห็นว่าพวกเราพัฒนามากขึ้นและพวกเราจะไม่หยุดทำเช่นนั้นเมื่อเราดีขึ้นฟิลิปปินส์ก็จะต้องแกร่งขึ้นปลอดภัยขึ้นและมั่นคงยิ่งขึ้นสำหรับรัฐบาลสหรัฐและรัฐบาลฟิลิปปินส์นั้นเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญาและทั้งสองประเทศนั้นกระชับความร่วมมือด้านกลาโหมลึกซึ้งยิ่งขึ้นนับตั้งแต่ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์เข้ารับตำแหน่งเป็นผู้นำฟิลิปปินส์เมื่อปี 2565 แม้ฟิลิปปินส์นั้นไม่มีขีดความสามารถทางทหารในระดับสูงแต่การอยู่ใกล้กับทะเลจีนใต้และไต้หวันทำให้ประเทศแห่งนี้เป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐโดยปริยายในกรณีเกิดความขัดแย้งกับจีนวัตถุประสงค์ของการมีกองกำลังติดอาวุธคือการเตรียมพร้อมสำหรับการทำสงครามนี่คือสิ่งที่ทางด้านพันเอกไมเคิลโลจิโกของฟิลิปปินส์นั้นเนี่ยให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวทั้งนี้การซ้อมรบร่วมดังกล่าวนั้นเนี่ยจะดำเนินการไปจนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนี้โดยมีทหารของสหรัฐอเมริกานั้น 11,000 นายและทหารฟิลิปปินส์อีกประมาณ 5,000 นายนอกจากนั้นยังมีทหารของออสเตรเลียและก็ฝรั่งเศสขณะที่มีกำลังพลของอีก 14 ประเทศในเอเชียและยุโรปจะเข้าร่วมการฝึกซ้อมในฐานะผู้สังเกตการณ์ด้วยเช่นเดียวกันครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ